สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กันที่เมืองเซนต์ออกัสตินในรัฐฟลอริดานะคะเมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะถ้าเราจะพูดย้อนไปถึงประวัติศาสตร์ของเมืองเซนต์ออกัสตินก่อตั้งขึ้นในปี 1565 โดยชาวสเปนที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมที่หลากหลายเพราะว่ามีชาวยุโรปชนพื้นเมืองอเมริกันและชาวแอฟริกันอาศัยและทำงานที่นี่โดยนำขนบธรรมเนียมและประเพณีมาสู่เมืองนี้ This one they can close and open the door ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1,600 อาณานิคมของอังกฤษที่รุกล้ำจากทางเหนือได้คุกคามเมืองเซนต์ออกัสตินเมืองที่ชาวสเปนเพิ่งค้นพบชาวสเปนได้ปกป้องดินแดนที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นใหม่จากอังกฤษและโจรสลัดโดยสร้างป้อมปราการซึ่งนำไม้มาเป็นวัสดุการก่อสร้างแต่ไม้ที่ใช้มันขาดความแข็งแรงและถูกทำลายโดยง่ายเขาต้องการแนวป้องกันที่ดีกว่าและก็แข็งแรงกว่าดังนั้นพวกเขาจึงสร้างป้อมปราการก่อสร้างจากอิฐก็คือที่ตั้งที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อ Castillo de San Marcos โดยสถานที่แห่งนี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นส่วนหนึ่งของอนุสรณ์สถานแห่งชาติด้วยค่ะป้อมปราการหลังนี้สร้างขึ้นในปี 1672 ถึง 1695 ค่ะใช้เวลาในการก่อสร้าง 23 ปีและถือว่าเป็นป้อมปราการก่ออิฐที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกาเลยนะคะด้วยรัฐฟลอริดานะคะมีหินไม่มากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทรายป้อมปราการตั้งอยู่ริมทะเลขั้นตอนการผลิตอิฐก็คือการนำหอยนางรมมาเผาเพื่อทำเป็นปูนขาวผสมกับทรายซึ่งทำให้เกิดส่วนผสมที่คล้ายกับซีเมนต์ค่ะซึ่งเขาเรียกว่าโคคิวนานี่ก็คือวิธีที่ชาวสเปนดำเนินการสร้างป้อมปราการหลังนี้นะคะและตอนนี้นะคะเราก็จะเดินข้ามสะพานนะคะซึ่งเขาเรียกว่าสะพานชักค่ะหรือเรียกว่าดิวบริดจ์ซึ่งเป็นทางเข้าและทางออกทางเดียวของป้อมปราการค่ะด้านบนนะคะก็จะเป็นตาแผ่นดินของประเทศสเปนค่ะเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของอาณาจักรสเปนค่ะเป็นรูปปราสาทกับรูปสิงโตนะคะวางอยู่บนป้อมในปีคริสต์ศักราช 1756 ค่ะแต่ตอนนี้ของจริงนะคะถูกถอดไปเก็บไว้ในส่วนของพื้นที่พิพิธภัณฑ์ค่ะซึ่งเราสามารถดูได้นะคะพื้นที่ส่วนนี้เรียกว่าการ์ดรูมค่ะโดยปกติแล้วทหารสเปนจะอาศัยอยู่ในเมืองเซนต์ออกัสตินกับครอบครัวนะคะเว้นแต่ในช่วงเวลาที่ต้องเข้าเวรยามค่ะก็โดยจะมีการหมุนเวียนตลอด 24 ชั่วโมงทหารสเปนจะใช้พื้นที่การ์ดรูมเป็นที่พักผ่อนห้องนี้นะคะสามารถรองรับทหารได้ประมาณ 20-30 คนห้องพักของทหารสเปนสะท้อนถึงวิถีชีวิตชุมชนแบบเรียบง่ายพวกเขาปรุงอาหารในเตาผิงใช้เทียนไขจุดไฟเวลาว่างก็เล่นไพ่ซ่อมเสื้อผ้าหรือพักผ่อนถัดจากห้องการ์ดรูมนะคะเราก็จะเห็นร่องรอยของการแกะสลักไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรภาษาสเปนหรือจะเป็นการแกะสลักรูปเรือนะคะซึ่งทุกอย่างสามารถบ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ได้ค่ะอย่างเช่นรูปเรือเขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรือขนสินค้าหรือเรือขนกำลังรบจากประเทศอังกฤษค่ะเดิมลานสนามหญ้าตรงนี้นะคะมันจะเป็นทรายทั้งหมดแล้วก็จุดประสงค์ที่แท้จริงที่เขาสร้างป้อมปราการ
หรือปราสาทหลังนี้นะคะก็เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ปกป้องชุมชนทั้งหมดอะค่ะในช่วงสงคราม Across this bridge, me and you walked up here, took pictures, came down here, went in here, went into a room back here. Then we came back out, came into here, and we're in right here right now. And then sorry, babe. we walk on here. ห้องนี้การออกแบบเพดานจะเป็นลักษณะโค้งนะคะเพื่อกระจายน้ำหนักของโครงสร้างเพื่อรองรับผนังและรากฐานซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่าหลังคาทรงสี่เหลี่ยมธรรมดาและที่สำคัญก็คือสามารถกันระเบิดได้ค่ะหลังจากที่กองทัพสหรัฐได้รับคาสติโลเดซานมาคอสจากสเปนในปี 1821ชาวอเมริกันนะคะได้สร้างและติดตั้งประตูไม้อันนี้ค่ะที่เห็นอยู่ตรงทางเข้าออกด้านหน้าของป้อมปราการใช้มาเกือบ150ปีนะคะประตูไม้สร้างจากไม้ตระกูลไซเปสโดยออกแบบกรอบประตู3บานมีประตูบานใหญ่2บานค่ะเพื่อให้เกวียนแล้วก็กลุ่มคนจำนวนมากเข้าออกได้สะดวกจนในปี 1950 ก็ถูกยกออกเพื่อเก็บรักษาเอาไว้ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ค่ะห้องศาสนพิธีของทหารชาวสเปนค่ะที่ใช้ประกอบพิธีกรรมในช่วงเวลานั้นเชื่อว่าศาสนามีอิทธิพลเป็นอย่างมากเพราะระหว่างที่เราเดินในเมืองเซนต์ออกัสตินเราจะเห็นโบสถ์ในนิกายต่างๆค่ะที่อยู่ใกล้กันหลายโบสถ์มากในตัวเมืองและตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินเข้าสู่ห้องที่เรียกว่า Gunpowder Magazine ค่ะประตูเล็กๆนะคะนี่คือทางเข้าไปยังที่ดั้งเดิมที่ใช้เก็บดินปืนแต่เพราะความชื้นจึงไม่เหมาะสมกับการเก็บดินปืนค่ะในที่สุดก็ถูกทิ้งล้างไม่ได้ใช้งานในระหว่างที่เราค่อยๆคลานเข้าไปนะคะเรารู้สึกได้เลยค่ะว่ามันชื้นมากๆกลิ่นเหม็นอับด้วยค่ะแล้วทางเข้าก็ค่อนข้างเตี้ยภายในนะคะยังคงเห็นการก่อสร้างที่มหัศจรรย์ที่สร้างจากโคคริลนาหรือเปลือกหอยนะคะ Even spaces do not climb, sit, Don't or sit. stand on walls. Yeah. Okay. I saw is the two guys sit on the wall and they start yell. Don't sit on the wall. Yeah. He sit for take a picture. It's cool up there, babe. จากบริเวณชั้นล่างนะคะเราก็มาสู่ดาดฟ้าแล้วนะคะซึ่งประกอบไปด้วยป้อมปราการทั้ง4มุมและกำแพงทั้ง4ด้านค่ะเราก็จะเห็นมีการติดตั้งปืนใหญ่ทั้งหมด74กระบอกที่มีขนาดแตกต่างกันนะคะและประสิทธิภาพของปืนเหล่านี้มีระยะการยิงไกลกว่า3 ไมล์ครึ่งเลยค่ะหอสังเกตการณ์ค่ะมันเคยมีระฆังนะคะขนาดใหญ่แขวนอยู่ข้างในเสียงระฆังจะดังขึ้นเมื่อถูกโจมตีหรือมีเหตุการณ์อันตรายเพื่อเตือนให้ทุกคนหาที่ปลอดภัยค่ะเป็นหอสังเกตการณ์ที่สูงที่สุดนะคะในจำนวนที่เราเห็นแล้วก็หันหน้าไปทางมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะThat's one of the biggest temples that people. ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนตอนนี้เรากำลังจะไปดูที่ซิตี้เกตนะคะประตูเมืองของออกัสตินค่ะด้านหน้าเนี่ยแหละค่ะ
นี่ เดินจากคาสติโลเดอ City แซนมาคอส Gate ประมาณ 5 นาที เราก็มาถึงประตูเมืองนะคะ ประตูเมืองเริ่มสร้างในปีคริสต์ศักราช 1739 ผู้คนมากมายผ่านประตูเมืองซึ่งสร้างจากไม้เพื่อเข้าสู่เมืองเซนต์ออกัสติน ส่วนเสาหินนะทั้งสองข้างที่เห็นนะคะ ถูกสร้างขึ้นในปี 1808 เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยประคองประตูเมืองที่ทำจากไม้ไม่ให้พังทลาย